สำหรับสินค้าผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะก็คือเป็นตัวBLBY นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะสำหรับดูแลสุขภาพของผู้หญิงนะคะเป็น supplement for women health นะคะมาดูที่ส่วนผสมตัวแรกกันก่อนนะคะคือพูดง่ายๆว่าคอนเซ็ปต์ของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคุณประโยชน์เนี่ยค่ะก็จะช่วยดูแลในเรื่องของสมดุลปรับสมดุลสุขภาพช่องคลอดของผู้หญิงด้วยปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะบริเวณช่องคลอดด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขจัดพวกปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆของผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นนะคะกลิ่นตัวด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆนะคะบริเวณช่องคลอดนะคะแล้วก็ปัญหาอย่างเช่นพวกคันระคายเคืองนะคะพวกปัญหาตกขาวพวกนี้นะคะตัวผลิตภัณฑ์ตัว BLBY เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะไปช่วยแก้ไขปัญหาปรับสมดุลบาลานซ์ตรงนั้นของผู้หญิงได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ช่วยคุณประโยชน์ในเรื่องของผิวเรื่องอะไรพวกนี้ไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแต่ละตัวที่อยู่ในนี้กันตัวแรกก่อนเลยค่ะตัวนี้ชื่อเทรดมาร์คเขานะก็คือ Pencil ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นนะคะก็คือเป็นลูกพลับญี่ปุ่นที่ยังคงห่ามอยู่ก็คือมันยังไม่สุกนะคะมันก็แบบยังกึ่งดิบระหว่างดิบกับสุกยังไม่สุกดีนะคะก็ยังห่ามเป็นผลสีเขียวแบบนี้นะคะซึ่งทางผู้ผลิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะอันนี้คือชื่อผู้ผลิตนะคะ Release นะคะRelease ชื่อผู้บริษัทผู้ผลิตเขาเนี่ยทำการคัดเลือกเฉพาะสายพันธุ์ลูกพลับญี่ปุ่นที่เป็นสายพันธุ์ชื่อว่าอาทาโกะนะคะทำไมเขาถึงคัดเลือกสายพันธุ์นี้จะเห็นได้ว่าสายพันธุ์ของลูกพลับญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่าง4สายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าโลตัสหรือว่าอาทาโกะก็คือเป็นตัวเพนซิลนะคะคือตัวที่เลือกมาสกัดเป็นตัวเพนซิลนั่นเองแล้วก็ตัวสายพันธุ์อื่นอย่างเช่นเทนโนหรือว่าจะเป็นไซโจะนะคะก็จะเห็นได้ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีลักษณะขนาดผลรูปร่างที่แตกต่างกันอย่างที่แอมได้เกริ่นไปเมื่อตอนของตัวผลิตภัณฑ์ตัวที่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวสารสกัดจากทับทิมหรือส้มสีเลือดส้มสีแดงอย่างเงี้ยค่ะแต่ละสายพันธุ์หรือว่าแหล่งที่เพาะปลูกเนี่ยค่ะมันทำให้สารสำคัญที่อยู่ในพืชผักผลไม้นั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Release เนี่ยเขาก็คัดเลือกเฉพาะสายพันธุ์อาทาโกะเนี่ยมาเนื่องจากว่ามันมีผลที่แบบขนาดใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเพาะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือจะต้องมาจากเมืองอิฮิเมะซึ่งเป็นทางตอนใต้ของญี่ปุ่นด้วยนะคะทำไมเหตุผลอะไรเขาถึงเลือกสายพันธุ์อาทาโกะมานะคะก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของแง่การซัพพลายปริมาณการเพาะปลูกผลการเก็บเกี่ยวทางการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่อิฮิเมะเนี่ยถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะที่แบบปลูกแล้วก็มีผลการผลิตทางการเกษตรของตัวอาทาโกะเพอร์ซิมอนหรือว่าลูกพลับญี่ปุ่นเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งคือผลิตแล้วก็ปลูกมากนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการช็อตซัพพลายของ raw material หรือวัตถุดิบของตัวลูกพลับญี่ปุ่นในการที่จะนำมาสกัดเป็นตัวเพนซิลนะคะแล้วก็เหตุผลที่สองที่เขาเลือกสายพันธุ์อาราโกะเนี่ยเนื่องจากว่าตัวสายพันธุ์อาราโกะเนี่ยมันมีผลขนาดใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มันมีปริมาณสารสำคัญสารที่มันให้รสฝาดที่เขาเรียกว่าตัวแทนนินนะคะสารสำคัญตัวเนี้ยเรียกว่าแทนนินตัวนี้ค่ะมีปริมาณที่มีโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็มีจำนวนปริมาณที่เยอะกว่าสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะทางผู้ผลิตเขาก็เลยเลือกสายพันธุ์นี้ค่ะแล้วก็สายพันธุ์อาทาโกะเนี่ยยังเป็นสายพันธุ์ที่นิยมทานกันด้วยนะคะในแง่ของเวลาเป็นผลไม้ที่สุกแล้วเนี่ยในระยะสุกแล้วก็นิยมทานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลอดภัยแล้วก็มีประวัติการกินมาอย่างยาวนานแล้วทีนี้ตัวเพนซิลเนี่ยคุณสมบัติหรือว่าประสิทธิภาพคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของการกำจัดกลิ่นหรือขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองหรือกลิ่นเหม็นต่างๆนะคะพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆทีนี้เนี่ยเรามาดูเขาเรียกว่ากลไกเมคานิซึมในการกำจัดกลิ่นนะคะว่ามันมีกี่รูปแบบจริงๆแล้วเนี่ยกลไกในการขจัดกลิ่นหรือการกำจัดกลิ่นเนี่ยมันมีอยู่3หลักการนะคะหลักการแรกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า physical method นะคะเป็นวิธีการทางกายภาพพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการเอาคาร์บอนนะคะมาดัดจับกลิ่นบางคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะวิธีการที่แบบถ้าตู้เย็นในตู้เย็นมีกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นไม่ดีกลิ่นอาหารอะไรอย่างเงี้ยพวกกลิ่นเนื้อสัตว์รบกวนนะคะเราก็ให้เอาพวกแบบถ่านหรือคาร์บอนใช่ไหมคะมาใส่ในตู้เย็นนะคะเพื่อที่จะให้คาร์บอนเนี่ยมันจับกลิ่นสารเคมีหรือว่าสารตั้งต้นที่เกิดกลิ่นนั้นนะคะคาร์บอนมันจะไปจับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นนั้นน่ะลดลงหรือหายไป
เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเป็นกลไกทางกายภาพเนาะส่วนวิธีที่สองอย่างเช่นพวกน้ำหอมให้นึกภาพของพวกน้ำหอมเพอร์ฟูมต่างๆเนี้ยค่ะสเปรย์อะไรพวกเนี้ยนะคะสเปรย์ดับกลิ่นเนี่ยก็คือจะเป็นกลไกที่เขาเรียกว่า masking method ก็คือเป็นกลไกในการใช้กลิ่นกลบนั่นเองนะคะซึ่งกลไกเนี้ยเอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้กำจัดกลิ่นได้ complete แบบ100%แล้วก็สารที่ก่อให้เกิดกลิ่นเนี่ยมันก็อาจจะยังคงอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแบบดับกลิ่นได้ในระยะแบบสั้นๆอาจจะไม่ได้ยาวนานมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นกลไกแบบ masking นะคะแล้วก็กลไกแบบที่3เนี่ยเขาเรียกว่า chemical method ก็คือเป็นกลไกทางเคมีนั่นเองนะคะซึ่งตัว pencil เนี่ยก็คือเป็นดับกลิ่นด้วยกลไกนี้ค่ะก็คือตัวสารสำคัญที่บอกเมื่อกี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวสารแทนนินแล้วก็โครงสร้างสารสำคัญที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในตัวเพนซิลเนี่ยหรือว่าในตัวลูกพับญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมันมีโครงสร้างแล้วก็มีประสิทธิภาพมีความสามารถในการไปจับกับสารเคมีหรือสารตั้งต้นสารที่ก่อให้เกิดกลิ่นต่างๆเนี่ยค่ะมันไปจับได้แล้วก็มันทำให้สารเหล่านี้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมีนะคะก็ทำให้สารที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหล่านี้พอเวลาโครงสร้างมันเปลี่ยนแปลงไปมันเปลี่ยนรูปไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะส่งกลิ่นหรือว่าทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายของวิธีการหรือกลไกของลูกพับญี่ปุ่นหรือเพนซิลเนี่ยว่ามันไปดับกลิ่นหรือว่าไปขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ยังไงนะคะก็คือโดยกลไกทางเคมีนั่นเองอันนี้มาดูในส่วนของโครงสร้างเพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจลึกขึ้นว่าตัวเพนซิลเนี่ยหรือว่าเพอร์ซิมอนแทนนินเนี่ยนะคะมันจับกับสารที่ก่อให้เกิดกลิ่นสารเคมีต่างๆเนี่ยได้ยังไงนะคะก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าลูกพลับญี่ปุ่นในขณะที่มันยังห่ามๆอยู่แบบนี้ค่ะมันจะมีความฝาดนะเพราะมันมีแทนนินอยู่แล้วก็ด้วยโครงสร้างของทางเคมีของตัวลูกพลับญี่ปุ่นที่ยังห่ามอยู่แล้วก็ของตัวแทนนินเนี่ยค่ะมันจะมีพวกหมู่ OH อะไรพวกนี้ค่ะเห็นไหมคะโครงสร้างมันจะมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะมีหลายองค์ประกอบอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มีไอหมู่ OH เนี่ยเยอะมากซึ่งพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆตัวหมู่ OH เนี้ยแหละค่ะมันก็จะไปจับกับกลิ่นหรือสารโครงสร้างสารที่มันก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยค่ะทำให้ไปจับกับตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นเนี่ยก็เกิดการแปลงสภาพหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมันไปทำให้ไม่ก่อให้เกิดกลิ่นไปดับกลิ่นการส่งกลิ่นของสารเหล่านั้นได้นั่นเองตัวลูกพลับญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็นิยมใช้กันในผลิตภัณฑ์ที่ทั้งแบบเป็นผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นที่ใช้แบบภายนอกนะคะเป็นสเปรย์หรือแม้แต่กระทั่งพวกน้ำยาบ้วนปากเมาส์วอชด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีในแง่ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นฟู้ดเกรดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแบบรับประทานเป็นแบบแคปซูลก็มีนะคะหรือว่าจะใส่ในพวกผงชงอะไรพวกนี้ค่ะได้หมดเลยนะคะซึ่งก็จะนิยมใช้กันมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เกาหลีแล้วก็ไต้หวันค่ะแล้วก็การที่เขาใช้ตัวเพอร์ซิมอนในการดับกลิ่นเนี่ยใช้ดับกลิ่นในเรื่องของอะไรบ้างนะคะก็คือใช้ทั้งในเรื่องของการดับกลิ่นปากนะคะกลิ่นลมหายใจนะคะกลิ่นตัวกลิ่นแก่นะคะแล้วก็รวมไปถึงพวกแบบเนี่ยกลิ่นปัสสาวะกลิ่นอุจจาระอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในพวกแบบห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่แบบว่าใช้ตัวเพนซิลนะคะในประเทศญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ไต้หวันด้วยนอกเหนือจากการที่ใช้เป็นแบบซัพพลีเมนต์ในการกินแล้วอันนี้ก็เป็นแบบโครงสร้างอธิบายให้ดูคร่าวๆแหละนะคะว่าตัวโครงสร้างของตัวเนี่ยค่ะตัวเพอร์ซิมอนหรือว่าตัวเพนซิลเนี่ยเห็นไหมคะที่บอกว่ามันมีหมู่ OH เยอะแยะมากมายเลยนะคะมันก็จะจับกันกับพวกกลุ่มอย่างเช่นสารที่เป็นกลุ่มแอมโมเนียอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีกลไกแล้วก็ขั้นตอนในการจับของมันนะคะขั้นตอนที่1มันก็จะทำการคือตัวแทนนินเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดอ่อนๆเนาะแล้วมันก็จะจับกับแอมโมเนียแล้วก็ทำให้มีคุณสมบัติเป็นกลางมันก็เกิดการเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนค่าความเป็นกรดด่างของมันไปนะคะแล้วก็พอกลไกสเต็ปที่2เนี่ยมันก็มีการจับเชื่อมพันธะกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้พูดง่ายๆว่าโครงสร้างของแอมโมเนียเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนรูปไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งกลิ่นของแอมโมเนียเนี่ยมันก็หายไปอันนี้ก็เป็นการอธิบายกลไกการดับกลิ่นของตัวเพนซิลนะคะลูกพับญี่ปุ่นกับตัวพวกสารที่มันเป็นพวกกลุ่มแอมโมเนียนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้เขาเป็นแบบเป็นการยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าบางตัวบางสารอย่างเงี้ยค่ะเพอร์ซิมอนอาจจะไปไปจับแล้วก็อาจจะยังไม่สามารถดับกลิ่นได้อย่างเพียงพอหรืออย่างมีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการเติมพวกแบบซิงค์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไป
ช่วยเสริมประสิทธิภาพตรงนั้นในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมีมันไปไม่ให้เกิดกลิ่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลิสต์ตัวอย่างของกลิ่นต่างๆที่ทางผู้ผลิตนะคะมีการทดสอบแล้วก็ศึกษานะคะว่าตัวเพอร์ซิมอนหรือว่าตัวเพนซิลเนี่ยมันช่วยดับกลิ่นประเภทไหนบ้างนะคะแล้วก็ในกลิ่นแต่ละประเภทเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นชื่อสารเคมีสารที่มันก่อให้เกิดกลิ่นนะคะอย่างเช่นอันนี้กลิ่นปากนะคะอันนี้ก็จะเป็นชื่อของสารเคมีที่มันทำให้เกิดกลิ่นปากหรือมันอยู่ในกลิ่นปากของเรานะคะอย่างเช่นแบบกลิ่นปากเนี่ยเขาก็สารเคมีก็คือเขาทำการทดสอบโดยตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็เมทิลเมอร์แคปแตนอย่างเงี้ยนะคะก็พบว่าตัวเพอร์ซิมอนหรือว่าเพนซิลเนี่ยมันสามารถช่วยดับกลิ่นปากเนี่ยได้ประมาณแบบ99%เลยนะคะหรือในแง่ของกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นไข่เน่านะคะกลิ่นหมักกลิ่นก๊าซไข่เน่าพวกนี้นะคะก็จะเป็นสารพวกกลุ่มไฮโดรเจนซัลไฟด์อย่างเงี้ยตัวลูกพลับญี่ปุ่นเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการดับกลิ่นได้สูงถึง99.7%เลยเหมือนกันนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นพวกกลิ่นหัวหอมใช่ไหมคะบางคนแบบเวลาเราทานแบบทานหัวหอมหรือพวกแบบกลิ่นกระเทียมอะไรพวกนี้นะคะก็มีทำการทดสอบหมดเลยนะคะก็คือตัวเพนซิลเนี่ยก็คือมีประสิทธิภาพในการดับกลิ่นเหล่านั้นได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งพวกกลิ่นปลากลิ่นพวกแบบเนื้อซีฟู้ดกลิ่นอาหารทะเลอะไรพวกนี้นะคะกลิ่นคาวปลาเนี่ยก็จะเป็นพวกสารไตรเมทิลามีนพวกนี้นะคะตัวเพนซิลก็สามารถยับยั้งกลิ่นประเภทนี้กลิ่นอาหารทะเลกลิ่นคาวปลาเนี่ยได้90%เหมือนกันหรือแม้แต่พวกกลิ่นเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะรวมไปถึงพวกนี่กลิ่นแก่ใครเคยได้ยินกลิ่นแก่บ้างไหมคะแค่พูดว่าแก่ก็เจ็บแล้วนะคะต้องบอกว่ากลิ่นแก่เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีสิทธิ์เกิดได้นะคะอาจจะไม่ได้ว่าทุกคนนะคะแต่คนที่แบบพอมีอายุแบบ40 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยร่างกายจะเกิดมีกลิ่นแก่ขึ้นนะคะเกิดจากอะไรเนื่องจากว่าพวกต่อมเหงื่อต่อมไขมันของเรามันทำงานได้ลดลงนะคะมันก็จะเกิดการแบบพวกสะสมพวกไขมันเปอร์ออกไซด์หรืออะไรพวกนี้พวกกรดไขมันที่ผิวหนังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้แบบเกิดการส่งกลิ่นการหมักหมมของแบคทีเรียที่รูขุมขนอะไรพวกนี้นะคะก็จะทำให้เกิดเป็นแบบกลิ่นแก่มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบกลิ่นแว็กซ์กลิ่นไขมันกลิ่นอับๆประมาณนี้นะคะถ้าเกิดใครเคยได้กลิ่นแบบผู้สูงอายุบางท่านอย่างเงี้ยเราจะได้กลิ่นว่าเป็นกลิ่นแก่นะคะอันเนี้ยตัวเพอร์ซิมอนเนี่ยก็ช่วยระงับหรือดับกลิ่นแก่ตรงเนี้ยได้ถึงเลทเซว่า70%นะคะแล้วก็พวกกลิ่นทุเรียนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบสารพวกกลุ่มไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะก็คือเป็นสารเคมีที่อยู่ในกลิ่นทุเรียนด้วยอันนี้เขาก็ทำการทดสอบว่าตัวเพอร์ซิมอนหรือว่าแพนซิลเนี่ยลดกลิ่นได้ถึง99.7%เลยนะคะแล้วก็พวกกลิ่นอื่นๆพวกกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นน้ำส้มสายชูอะซิติกแอซิดอะไรพวกนี้นะคะก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็สรุปเป็นลิสต์พวกชื่อสารที่มันก่อให้เกิดกลิ่นเนี่ยนะคะก็พบว่าตัวเพอร์ซิมอนเนี่ยช่วยดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ได้นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการศึกษาในคนด้วยอันนี้จะเป็นการทำการศึกษาในเรื่องของกลิ่นปากก่อนนะคะโดยที่ทำการศึกษาในคนทั้งหมด100 คนนะคะโดยมีช่วงอายุตั้งแต่แบบ21 ปีถึง51 ปีเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่ม subject การทดสอบที่ค่อนข้างใหญ่100 คนเลยนะคะแล้วก็ทำการทดสอบค่ะโดยแบบตื่นเช้ามาก็ให้แบบบ้วนปากก่อนนะคะหลังจากนั้น1 ชั่วโมงเนี่ยก็โอเคให้แบบดื่มน้ำเหมือนกลั้วปากด้วยแบบน้ำประมาณ1 ml นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ดื่มหรือว่าฉีดตัวแพนซิลเนี่ยเข้าไปนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นของแพนซิลเนี่ย1%นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการตรวจวัดนะคะกลิ่นเหม็นกลิ่นปากนั่นเองซึ่งจากการทดสอบเนี่ยก็พบว่าตัวกลิ่นปากเนี่ยก็มีปริมาณลดลงนะคะแล้วก็ตัวกลุ่มที่ได้รับตัวเพนซิลเนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรมันช่วยระงับกลิ่นปากเนี่ยหายแล้วก็ลดลงเนี่ยได้นานขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นประเภทของกลิ่นทำการวัดประสิทธิภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจนะคะก็แพนซิลสามารถระงับกลิ่นได้ถึง96-99%นะคะแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นกระเทียมนะคะต้องบอกว่าอาหารเอเชียหรืออาหารไทยบ้านเราเนี่ยก็คือค่อนข้างจะมีส่วนประกอบของกระเทียมค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทานอาหารแล้วเราไม่ได้แบบอาจจะยังไม่ได้แปรงฟันหรือไปประชุมไปพบลูกค้าต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีกลิ่นกระเทียมได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อความไม่มั่นใจหรืออะไรต่างๆนะคะในการบทสนทนามีตติ้งนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเพนซิลเนี่ยก็สามารถช่วยระงับกลิ่นของตัวกระเทียมได้ด้วยนะคะกลิ่นปากที่เกิดจากกระเทียมเนี่ย90%นะคะแล้วก็กลิ่นของบุหรี่ด้วยค่ะเพนซิลก็ช่วยระงับกลิ่นที่จากการคนที่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะอาจจะมีกลิ่นออกมาจากลมหายใจอย่างเงี้ยมันก็อาจจะกระทบ
กับเรื่องของการทำงานการไปพรีเซนต์การไปพบลูกค้าเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกซึ่งตัวเพอร์ซิมอนเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบช่วยเขาเรียกว่าอะไรทำให้แบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะในปัจจุบันหรือการทำงานเนี่ยง่ายขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกลิ่นนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองค่ะอันนี้เขาก็ทำการศึกษาในเรื่องของทั้งกลิ่นปากกลิ่นตัวแล้วก็กลิ่นอุจจาระด้วยนะคะอันนี้ก็ทำการทดสอบในคนนะคะทั้งหมด18คนเป็นคนที่มีช่วงอายุ20 ถึง 59 ปีค่ะ อันนี้เขาก็ให้ดื่มนะคะตัวดื่มแบบเป็นน้ำเป็นช็อตอย่างเงี้ยค่ะโดยมีปริมาณของตัวเพนซิลเนี่ย200มิลลิกรัมนะคะก็ดื่มวันละครั้งค่ะเป็นเวลา1 เดือนเนาะ4 สัปดาห์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการทดสอบค่ะทำแบบสอบถามนะคะในหัวข้อต่างๆในเรื่องที่เขากังวลนะคะมาดูสไลด์ขวาก่อนละกันนะคะเรื่องของกลิ่นปากอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นลมหายใจนะคะก็คือเขาก็จะถามพอหลังจากทานไปประมาณ1 เดือนหรือ4 สัปดาห์แล้วเนี่ยก็จะให้ทำแบบสอบถามนะคะ questionnaire ถามว่าแบบมีความกังวลในเรื่องของกลิ่นลมหายใจไหมกลิ่นปากหรือเปล่าหลังจากที่ทานไปแล้ว4 สัปดาห์เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าคะแนนเนี่ยมันลดต่ำลงนะคะขนาดนี้เลยก็คือถ้าเกิดมันมีดอกจันสีแดงอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการลดลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือเห็นผลหรือเห็นประสิทธิผลอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของในแง่ของความที่การที่แบบรู้สึกหงุดหงิดอาการที่แบบหงุดหงิดแล้วก็เพราะว่าเราคอยแต่วิตกกังวลเรื่องลมหายใจหรือกลิ่นปากของเราอย่างเงี้ยค่ะก็อาการวิตกกังวลเนี่ยก็ลดลงด้วยนะคะแล้วก็การที่เรามีข้อกังวลรู้สึกไม่ enjoy ไม่เพลิดเพลินไม่ร่วมกับสนทนาไม่อยากจะคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาการเหล่านั้นเนี่ยก็คือลดลงด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวคนในครอบครัวเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็บอกได้ว่ากลิ่นปากลดลงกลิ่นลมหายใจดีขึ้นมาดูในแง่ของกลิ่นอุจจาระบ้างนะคะถามเป็นข้อๆอีกเช่นกันในการคอนเซิร์นหรือข้อกังวลแต่ละด้านนะคะในเรื่องของว่าแล้วมีข้อกังวลในเรื่องของกลิ่นอุจจาระกับปัสสาวะไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีข้อกังวลเวลาเข้าห้องน้ำหรือเวลาเราเข้าห้องน้ำที่ออฟฟิศเข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออาจจะที่บ้านแล้วใครมาเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ยบางคนก็จะมีความวิตกกังวลนะคะในเรื่องของกลิ่นอุจจาระที่แบบกลิ่นแรงเนี่ยค่ะก็จากการที่ทานเพอร์ซิมอนหรือว่าแพนซิลไป4 สัปดาห์เนี่ยก็พบว่าข้อกังวลหรือพวกกลิ่นอุจจาระกลิ่นปัสสาวะเนี่ยมันลดลงจริงๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของข้อกังวลในเรื่องของการผายลมว่าแล้วแบบมันจะมีกลิ่นไหมผายลมหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ลดลงด้วยนะคะแล้วก็ช่วยลดอาการเครียดที่เกิดจากการเนี่ยแหละการที่เราวิตกกังวลเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นเหม็นกลิ่นแรงของอุจจาระเราอย่างเงี้ยค่ะก็ลดลงด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือนอกเหนือจากในเรื่องของกลิ่นแล้วเนี่ยก็ยังพบว่าตัวแพนซิลเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของการไปปรับ movement การเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวของลำไส้ได้ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้แบบการเข้าห้องน้ำดีขึ้นต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบางคนเนี่ยพอมีความวิตกกังวลมีความเครียดในเรื่องของการที่จะเข้าห้องน้ำมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ถ่ายไม่อะไรพวกนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานตัวเพอร์ซิมอนเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้กลิ่นเหล่านี้มันลดลงจริงๆมันก็จะทำให้การวิตกกังวลหรือความเครียดในการที่จะเข้าห้องน้ำเนี่ยการขับถ่ายเนี่ยค่ะมันก็ลดลงด้วยต่อมาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการศึกษาค่ะเป็นการศึกษาในแง่ของเรื่องกลิ่นแก่นะคะก็ทำการศึกษาในผู้ใหญ่นะคะหรือว่าผู้สูงอายุ55อาจจะยังไม่สูงอายุมั้งก็คือ55 ปีขึ้นไปนะคะเป็นผู้ชายค่ะ9คนนะคะอันนี้เขาก็ให้ทำการรับประทานตัวเป็นแคปซูลนะคะเป็นซอฟต์แคปซูลอันนี้ก็จะมีตัวแพนซิลเนี่ยเพอร์ซิมอนเนี่ยอยู่50มิลลิกรัมนะคะก็คือให้แบ่งทาน3 ครั้งต่อวันเช้าเที่ยงเย็นอย่างเงี้ยค่ะก็รวมเป็น150มิลลิกรัมต่อวันนะคะทานที่ระยะเวลา3 สัปดาห์ค่ะแล้วก็ทำการตรวจวัดนะคะโดยแบบให้ใส่เสื้อไม่ต้องซักนะคะเสื้อตัวแรกในวันแรกก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาเสื้อตัวนี้ค่ะมาวัดด้วยวิธีแก๊สโครมาโตกราฟีนะคะก็คือเป็นการตรวจวัดเอาเสื้อตัวนี้ค่ะมาเอาสารที่มันก่อให้เกิดกลิ่นนะคะออกมาแล้วก็ไปฉีดเข้าหลอดทดลองนะคะแล้วก็มันก็จะขึ้นสารขึ้นมาว่าถ้าเกิดในสารในหลอดทดลองมันเกิดการเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีสามารถวัดปริมาณหรือวัดปริมาณความเข้มข้นของกลิ่นแก่ที่เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็พอ3 วันผ่านไปก็ให้ใส่ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะใส่เป็นระยะเวลา3 วันติดต่อกันนะคะไม่เปลี่ยนเสื้อนะคะใส่เสื้อตัวเดิม3 วันค่ะเพื่อวัดปริมาณค่าการสะสมของกลิ่นแก่ที่อยู่ในเสื้อนะคะพบว่าเมื่อทานเพอร์ซิมอนหรือแพนซิลไป3 สัปดาห์เนี่ยสาร
ที่เป็นกลิ่นแก่ค่ะตัวนี้ก็คือเป็นชื่อสารที่ทำให้เกิดกลิ่นแก่เรียกว่าโนนิโนอันเนี้ยก็คือมีปริมาณลดลงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยก็แสดงให้เห็นได้ว่าตัวเพอร์ซิมอนนะคะมันช่วยลดทั้งในเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นแก่แล้วก็กลิ่นเท้าด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองหนึ่งเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะวัดในแง่ของกลิ่นปากกลิ่นตัวแล้วก็กลิ่นอุจจาระด้วยนะคะโดยที่ทำการวัดโดยการดื่มนะคะช็อต50 ml โดยมีตัวเพอร์ซิมอนหรือว่าแพนซิลเนี่ย200มิลลิกรัมนะคะอันนี้ก็คือให้ทานแค่วันละ1ครั้งค่ะอันนี้ทานเป็นระยะเวลา4สัปดาห์หรือว่า1เดือนนะคะแล้วก็ทำการตอบแบบสอบถามเหมือนกันค่ะวัด questionnaire ว่าเป็นยังไงบ้างกลิ่นอุจจาระลดลงไหมรู้สึกว่ากลิ่นมันเหม็นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นลดน้อยลงไหมนะคะอันนี้ก็คือจากการทดสอบเนี่ยก็พบว่าพวกความเข้มข้นของกลิ่นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอุจจาระนะคะอันนี้ fecal odor เนี่ยก็ลดลงค่ะอันนี้เป็นสารเคมีที่ก่อให้เกิดกลิ่นในอุจจาระนะคะไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนียเนาะไฮโดรเจนซัลไฟด์เมทิลเมอร์แคปแตนพวกนี้ลดลงหมดเลย 90%ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นตัวสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นนั่นเองนะคะก็เขาก็จะโดดเด่นแล้วก็มีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นขจัดกลิ่นนั่นเองเราก็เลยเลือกที่จะใส่ตัวนี้ค่ะเข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์ตัว BLBY ตัวนี้ด้วยเพราะอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงในท้องตลาดโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะมีแต่ถ้าไม่เป็นโปรไบโอติกก็อาจจะเป็นพวกวิตามินหรือสารสกัดอะไรบางอย่างที่แบบสารสกัดจากพืชนะคะที่ช่วยไปปรับสมดุลปรับบาลานซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะของผู้หญิงแต่ตัวเนี้ยเรามองว่าเป็นจุดขายอีกหนึ่งตัวเลยที่แบบยังไม่ค่อยมีใครใช้นะคะแล้วก็การทานเข้าไปแล้วแบบมันช่วยดับกลิ่นได้ทั้งแบบกลิ่นตัวกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆค่ะมันเป็นจุดขายที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยสารสกัดตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใหม่นะคะแล้วก็น่าสนใจยังไม่ค่อยมีใครในท้องตลาดนะคะก็คือตัวนี้เทรดเนมเขาก็คือเรียกว่าอิทาปิโอนะคะตัวนี้เป็นสารสกัดจากกลีบกุหลาบค่ะเป็นกุหลาบสายพันธุ์เซนติโฟเลียนะคะจากเมืองแวร์ซายน์ประเทศฝรั่งเศสนี่ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่สารสกัดจากกลีบกุหลาบแบบธรรมดาแต่เขามีความพิเศษตรงที่ว่ากระบวนการผลิตเขาอะค่ะเขาเอากลีบกุหลาบเนี่ยมาทำการ fermentation ก่อนหรือ ferment ก็คือเอามาทำการหมักค่ะหมักด้วยอะไรหมักด้วยแบคทีเรียซึ่งแบคทีเรียเนี้ยเป็นแบคทีเรียที่ได้จากดินที่อยู่ในเมืองแวร์ซายน์ในประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะก็เอาแบคทีเรียเนี่ยมาทำการหมักร่วมกันกับตัวกลีบกุหลาบนะคะเพื่ออะไรก็คือเพื่อให้แบคทีเรียเนี่ยมันสร้างสารนะคะเมตาโบไลต์สร้างสารสำคัญที่มันมีความพิเศษมีความเฉพาะแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะช่วยในเรื่องของการสมดุลบาลานซ์ฮอร์โมนของผู้หญิงนั่นเองก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะนอกเหนือจากการที่มันช่วยปรับบาลานซ์เอสโตรเจนแล้วเนี่ยค่ะเขายังมีคุณสมบัติไปช่วยในการลดตัวฮอร์โมนความเครียดด้วยนะคะก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะแล้วก็ที่สำคัญยังช่วยไปในเรื่องของเรื่องความรู้สึกทางเพศของผู้หญิงอีกด้วยนะคะก็ทำให้แบบความรู้สึกทางเพศนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรการที่เวลาแบบเรามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงก็จะมีความรื่นรมในเรื่องของการทำกิจกรรมได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดการก่อตัวของคราบไขมันในหลอดเลือดได้ด้วยค่ะก็ส่งผลดีต่อการช่วยป้องกันลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลการทดลองการศึกษาของเขานะคะแล้วก็เป็นการอธิบายค่ะว่าbenefit ประโยชน์ที่แอมพูดไปก่อนหน้านี้กลไกการทำงานเป็นยังไงนะคะมาดูอันแรกก่อนค่ะในแง่ของการลดไขมันก่อนนะคะตัวนี้ก็คือตัวอีทาปิโอเนี่ยสารสกัดจากกลีบกุหลาบเนี่ยเขาก็จะไปช่วยปรับการไหลเวียนของฮอร์โมนเอสโตรเจนในลำไส้เราได้นะคะแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนเนี่ยมันมีความสมดุลแล้วการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนมีความสมดุลเนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องไปในเรื่องของระบบการเผาผลาญด้วยนะคะเมตาบอลิซึมก็จะทำให้การแบบเผาผลาญไขมันที่เกาะอยู่ตามเส้นเลือดอะไรต่างๆพวกนี้นะคะหรือที่เราได้รับจากอาหารเนี่ยค่ะการเผาผลาญไขมันเนี่ยมันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดไขมันที่มันเกาะอยู่ตามหลอดเลือดอะไรพวกนี้ได้แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดกลไกที่2ค่ะก็คือในแง่ของการปรับบาลานซ์ปรับสมดุลของฮอร์โมนผู้หญิงหรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองนะคะอันนี้เขาก็บอกว่าสร้างสมดุลของฮอร์โมนกลุ่มเอสตราดิออลก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นแหละค่ะฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะมีหลายตัวเนาะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นกลุ่มเอสตราดิออลฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงอะค่ะก็ตัวเนี้ยก็จะไปช่วยปรับบาลานซ์ตัวนี้มันมีความแตกต่าง
จากไอโซฟลาโวนหรือว่าสารสกัดจากถั่วเหลืองยังไงความแตกต่างกันก็คือตัวเนี้ยมันไปปรับสมดุลมันไม่ได้ไปเพิ่มระดับของเอสโตรเจนเท่ากับตัวไอโซฟลาโวนหรือว่าจากสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะตัวนั้นก็คือจะไปเน้นเพิ่มตัวเอสโตรเจนอย่างเดียวเลยแต่ในขณะที่ตัวอิทาปิโอเนี่ยค่ะเขาจะไปปรับบาลานซ์สมดุลของเอสโตรเจนแล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนของผู้หญิงด้วยนะคะเพื่อให้มันมีความสมดุลกันนั่นเองก็ตรงเนี้ยก็ช่วยปรับในเรื่องของระบบฮอร์โมนต่างๆของผู้หญิงนะคะแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนความรู้สึกทางเพศของผู้หญิงด้วยนะคะอันนี้เขาก็มีการศึกษาทดลองในผู้หญิงจำนวน56คนนะคะอันนี้ก็คือให้ทานอาหารเสริมตัวอีทาปิโอเนี่ยแหละค่ะ200มิลลิกรัมทุกวันวันละ200มิลลิกรัมเป็นเวลา4สัปดาห์นะคะจากการศึกษาจากการทดลองเนี่ยก็พบว่า75.3%เลยค่ะผู้หญิงที่รับประทานอิทาปิโอเนี่ยนะคะมีความสุขในการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นแล้วก็อีก82.1%เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเร้าอารมณ์นะคะแล้วก็แบบระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในเลือดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง13%ด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ในเรื่องของอารมณ์นะคะอันนี้ก็ทดสอบในอาสาสมัครนะคะ60คนนะคะพบว่าหลังจากที่ทานตัวอิทาปิโอ200มิลลิกรัมเนี่ยเป็นระยะเวลา4สัปดาห์เหมือนกันนะคะก็70%เนี่ยก็พบว่าอาการแบบเหนื่อยล้าอะไรพวกนี้นะคะเหนื่อยล้าลดลงนะคะแล้วก็ความวิตกกังวลเนี่ยก็ลดลงด้วยนะคะถึง63%นะคะแล้วก็ความหงุดหงิดเนี่ยก็ลดลงถึง60%นะคะแล้วก็66%เนี่ยก็ลดในเรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะแล้วก็86%เนี่ยก็ทำพบว่าแบบนอนได้ดีขึ้นกลไกต่อมาอีทาปิโอเนี่ยยังช่วยส่งเสริมแล้วก็ควบคุมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่มันผลิตเอนไซม์ที่เรียกว่ากัสหรือว่าชื่อเต็มๆเขาเบต้ากลูโคโรโนดิเดสตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยในการสลายไขมันนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นมีประโยชน์ไปในเรื่องของไขมันด้วยลดไขมันลดความเสี่ยงในการอุดตันของหลอดเลือดแล้วก็สารเมตาโบไลต์ค่ะตัวนี้เนี่ยก็ที่อยู่ในตัวดอกกุหลาบที่บอกว่าเขาเอามาหมักกันกับตัวแบคทีเรียเนี่ยนะคะก็มีประสิทธิภาพนะคะมีประโยชน์มีฤทธิ์ช่วยในเรื่องของการไปลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนความเครียดลงด้วยค่ะก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของฮอร์โมนบาลานซ์ของผู้หญิงนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนปรับในเรื่องของอารมณ์นะคะผ่อนคลายความเครียดลดไขมันแล้วก็ทำให้มีอารมณ์ทางเพศนะคะมีความสุขในเรื่องของการร่วมกิจกรรมนะคะได้มากขึ้นมาดูตัวต่อมาค่ะตัวที่4ค่ะ Vaginal Care Probiotic ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกที่เรียกได้ว่าเป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่เฉพาะเลยนะคะเฉพาะสำหรับช่วยในเรื่องของรักษาสุขภาพรักษาบาลานซ์ฟื้นฟูช่องคลอดของผู้หญิงค่ะต้องบอกว่าโปรไบโอติกเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีความให้ประโยชน์กันคนละอย่างคนละส่วนนะคะบางตัวเนี่ยก็จะเน้นช่วยในเรื่องของการขับถ่ายช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ใช่ไหมคะหรือโปรไบโอติกบางสายพันธุ์เนี่ยก็อาจจะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากช่องฟันอะไรพวกนี้นะต้องบอกว่าพวกโปรไบโอติกเนี่ยก็มีการศึกษาเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะคะพบว่ามันเกี่ยวโยงกับสุขภาพต่างๆของร่างกายทุกๆส่วนเลยนะคะเพราะว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมีพวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หรือโปรไบโอติกนี่เองนะคะอยู่ทำหน้าที่ปกป้องร่างกายของเราแล้วก็สุขภาพต่างๆด้วยมาดูตัวนี้ค่ะตัวโปรไบโอติกที่เราเลือกใช้ในตัว BLBY เนี่ยก็คือชื่อเทรดเนมเขาชื่อ Genmong นะคะ Genmong Probiotic VGA1 หรือเรียกสั้นๆว่า VGA1 ก็ได้ค่ะเป็นโปรไบโอติกที่เป็นการรวมกันของโปรไบโอติก2สายพันธุ์นะคะอันนี้คือเป็นชื่อสายพันธุ์ของโปรไบโอติกค่ะ Lactobacillus rhamnosus กับ Lactobacillus acidophilus นะคะเป็น2สายพันธุ์รวมผสมกันตัวนี้เป็นโปรไบโอติกที่เพื่อสุขภาพช่องคลอดของผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะซึ่งพบว่าเรามาดูในเรื่องของสุขภาวะหรือสภาวะของช่องคลอดของผู้หญิงก่อนนะคะว่าจากงานวิจัยเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยภาวะที่สมดุลของช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยอย่างแรกเลยคือ pH มันจะอยู่ประมาณคือมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ pH ที่เหมาะสมแล้วก็บาลานซ์สมดุลของช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3.8ถึง4.5ประมาณนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสมดุลค่าความเป็นกรดด่างค่า pH ตรงนี้ค่ะมันจะมีผลกระทบอย่างไรก็คือ
ถ้าเกิดมีค่า pH สูงกว่า 4.5 อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการคือมันจะเป็นโอกาสให้แบบแบคทีเรียที่มันก่อโรคจุลินทรีย์ที่มันก่อโรคอย่างเงี้ยค่ะมันจเจริญเติบโตได้เพราะฉะนั้นเนี่ย pH ที่ 3.8 ถึง 4.5 เนี่ยเป็น pH ที่เหมาะสมเป็น pH ที่สุขภาพช่องคลอดของเราจะเป็นสุขภาพดีไม่มีการติดเชื้อนะคะไม่เกิดอาการแบบพวกคันหรืออะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะสมดุลของช่องคลอดผู้หญิงนอกเหนือในเรื่องของ pH ที่มีความเป็นกรดอ่อนๆแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อแลคโตบาซิลลัสเนี่ยค่ะหรือที่เขาเรียกว่ากลุ่มเชื้อแลคโตบาซิลไลเนี่ยมีอยู่จำนวนมากนะคะอันนี้ก็คือเขาเป็นเชื้อที่มีประโยชน์ค่ะเขาก็จะทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลนะคะรักษาความแข็งแรงของเยื่อบุช่องคลอดไว้นะคะก็จะทำให้ช่องคลอดไม่มีปัญหานะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามฝั่งด้านขวาเห็นไหมคะถ้าเสียสมดุลนะคะเกิดการติดเชื้อมีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะตัวปริมาณแลคโตบาซิลไลเนี่ยเขาก็จะลดจำนวนน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าทหารประจำถิ่นที่คอยปกป้องเซลล์เยื่อบุมดลูกของเราเนี่ยมันตายหายไปลดจำนวนลงก็เลยเป็นโอกาสให้แบคทีเรียที่ก่อโรคหรือฆ่าศึกเนี่ยเข้ามาทำลายมาเกาะมาอยู่มาเจริญเติบโตแล้วก็ทำลายพวกเยื่อบุบริเวณเยื่อบุช่องคลอดเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดอาการเหล่านี้มันคืออะไรบ้างเวลาเกิดการติดเชื้อที่ช่องคลอดนะคะนั่นก็คือพวกแบบมีอาการคันนะคะเกิดตกขาวบางทีตกขาวอาจจะมีสีที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นสีออกคล้ำน้ำตาลหรือบางคนอาจจะออกไปเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะซึ่งแต่ละแบบเนี่ยอาการก็จะแตกต่างกันไปว่าติดเชื้อแบคทีเรียประเภทไหนจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยพบว่าผู้หญิงเนี่ยมีอาการติดเชื้อแบคทีเรียภายในช่องคลอดเนี่ยถึง 40-50% เลยจริงก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดกันนะคะหรือผู้หญิงที่มีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบพูดหรือเป็นท็อปปิกในที่สาธารณะมากนักนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องของสุขภาพช่องคลอดจริงๆแล้วเป็นปัญหาที่แบบเป็นปัญหาเพนพอยท์ที่ควรจะต้องมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลยนะคะเจนมองโปรไบโอติก VGA1 เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะก็คือ1ไปช่วยฟื้นฟูไปช่วยปรับสมดุลของตัวเชื้อแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ที่ช่องคลอดแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็คือไปรักษาสมดุลของค่า pH ไว้นะคะเพื่อทำให้ไม่มีโอกาสที่จะเปิดโอกาสให้พวกแบคทีเรียที่มันก่อโรคเนี่ยมาอยู่หรือมาเจริญเติบโตแล้วก็สร้างการอักเสบได้นะคะแล้วก็ช่วยปรับปรุงพวกอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆเมื่อกี้ค่ะอย่างที่บอกกลิ่นตกขาวมีกลิ่นช่องคลอดมีกลิ่นนะคะหรือว่าแบบมีอาการคันนะคะระคายเคืองแสบร้อนนะคะแล้วก็มีสารพวกคัดหลั่งอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนที่ช่องคลอดได้แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่ามีความปลอดภัยนะคะเพราะว่าไม่ใช่ยาตัวโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มันมีประโยชน์แล้วก็อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกายของเราจากเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะแล้วก็มีงานวิจัยการศึกษาค่อนข้างแบบหลายฉบับเลยนะคะอันนี้จากงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่าผู้ที่ทดสอบคือผู้ที่ทดสอบเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อที่บริเวณช่องคลอดนะคะอันนี้ก็คือผู้ทดสอบอาสาสมัครเนี่ยทั้งหมด21คนนะคะอายุก็จะอยู่ในช่วง20ถึง55ปีจะเห็นได้ว่าแบบก็เป็นสามารถแบบเป็นปัญหากับทุกช่วงวัยเลยนะคะค่อนข้างกว้างเนาะ20ถึง55ปีแล้วให้อาสาสมัครเหล่านี้ค่ะทาน VGA1เนี่ยที่100 มิลลิกรัมนะคะก็คือเทียบเท่ากับให้เชื้อโปรไบโอติกเนี่ยประมาณ100 ล้านตัวนะคะก็เป็นให้ทานที่ระยะเวลา2 สัปดาห์หรือ14วันก็พบว่าสามารถช่วยลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอดได้นะคะแล้วก็พวกตกขาวสีตกขาวมีสีคล้ำสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีที่เปลี่ยนไปเนี่ยแล้วก็กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็อาการคันต่างๆเนี่ยค่ะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยอันนี้ก็เป็นการอธิบายตัว BGA1 อีกรอบหนึ่งนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นการผสมผสานของตัวเชื้อ Lactobacillus 2 สายพันธุ์นะคะอันนี้ก็เพิ่มจุลินทรีย์อันนี้อาจจะพาดไปเลยอีกตัวหนึ่งก็คือนอกเหนือจากการช่วยลดอาการอักเสบติดเชื้อที่ช่องคลอดแล้วเนี่ยนะคะลดตกขาวลดตกขาวมีสีมีกลิ่นอาการคันระคายเคืองเนี่ยยังช่วยลดอัตราการเกิดซ้ำของโรคได้ด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำอีกเนี่ยก็คือ
น้อยลงนะคะตัวนี้ก็คือช่วยได้อันนี้เป็นการทดลองในโรงพยาบาลนะคะทำการศึกษาในกลุ่มผู้หญิงที่มีภาวะ BV ก็คือ Bacteria vaginosis ก็คือเป็นชื่อของโรคนั่นแหละค่ะเป็นชื่อของคนที่มีภาวะติดเชื้อในช่องคลอดนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นระดับอยู่ในเลเวลกลางนะคะติดเชื้อระดับกลางๆอายุก็ระหว่าง22ถึง53ปีค่ะอันนี้ทำการศึกษาที่โรงพยาบาลที่ไต้หวันนะคะก็คือให้ทำการให้คนเหล่านี้ค่ะทาน VGA1 นะคะวันละ2แคปซูลนะคะต่อวันรวมแล้วเนี่ยก็คือ100มิลลิกรัมเหมือนกันนะคะก็คือให้10ยกกำลัง10 CFU ก็คือ100ล้านตัวนะคะอันนี้เป็นระยะเวลา28วันเลเซว่าตีประมาณ1เดือนนะคะก็คือจะทำการวัดผลที่ทานไป2สัปดาห์วัดผล1ครั้งก็ยังทานต่อเนื่องไปใช่ไหมคะพอสัปดาห์ที่4ครบสัปดาห์ที่4เนี่ยก็ทำการวัดผลอีกนะคะเทียบกับตอนเริ่มต้นนะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยนอกจากการวัดที่ระยะเวลา1เดือนแล้วเนี่ยเขายังมีการวัดผลหลังจากนั้นไปอีกนะคะในระยะเวลา3เดือนคือกินเนี่ยให้กินแค่1เดือนนะคะหรือว่า28วันเนี่ยแต่หลังจากก็คือหยุดทานไปเลยนะคะแล้วก็วัดผลแล้วก็3เดือนเนี่ยยังคงติดตามนะคะผลว่าประสิทธิภาพจะมีโอกาสในการมาเกิดซ้ำของโรคหรือเปล่านะคะด้วยก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มแรกนะคะอันนี้ค่ะเขาก็ทำการเปรียบเทียบ VGA1 นะคะกับ VGA2 อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสินค้าตัวอื่นในท้องตลาดนะคะจากผลการทดลองเนี่ยพบได้ว่าเมื่อทานตัว VGA1 เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการลดทั้งในเรื่องของสีที่เปลี่ยนไปของตกขาวนะคะแล้วก็กลิ่นนะคะปริมาณตกขาวที่หลั่งออกมาแล้วก็อาการคันเนี่ยตัว VGA1 เนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพดีกว่าตัว VGA2 ที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นในท้องตลาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคซ้ำด้วยนะคะอันนี้เป็นผลของกลุ่มคนที่ทาน VGA1 นะคะอันนี้คนที่ทาน VGA2 ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเป็นโปรไบโอติกตัวอื่นนะคะอันนี้เห็นได้ว่ามีโอกาสกลับมาเกิดซ้ำ 26.3% ในขณะที่กลุ่มที่ทาน VGA1 เนี่ยค่ะมีโอกาสเกิดซ้ำแค่แบบ 16.7% ซึ่งน้อยกว่าทางนี้นะคะอันนี้ก็เป็นทำการทดสอบในหลอดทดลองนะคะอันนี้เป็นเซลล์จำลองขึ้นมานั่นเองนะคะก็เขาทำพูดง่ายๆว่าทำการทดสอบถึงประสิทธิภาพในการจับของตัวโปรไบโอติก VGA1 เนี่ยค่ะว่ามันจับกับเซลล์ได้ดีไหมซึ่งอันนี้มันเป็นเซลล์เขาเรียกอะไรเซลล์จำลองเซลล์ที่เขาจำเพาะทำการในหลอดทดลองขึ้นมาเหมือนแบบเป็นเซลล์โมเดลที่จำลองเยื่อบุช่องคลอดของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พบว่าตัว VGA1 เนี่ยสามารถจับกับเซลล์ที่ทดสอบเนี่ยได้ดีกว่าโปรไบโอติกของเจ้าอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจับได้ดีกว่านั่นหมายความว่ามันจะเกาะหรือว่ามันอยู่ตรงบริเวณมันช่วยปกป้องแล้วก็อยู่รักษาสมดุลที่บริเวณช่องคลอดได้ดีได้นานนั่นเองนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมันช่วยลดโอกาสการเกิดซ้ำของโรคได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นเปเปอร์งานศึกษางานวิจัยต่างๆนะคะที่รองรับแล้วก็ทำการศึกษาว่าตัวแลคโตบาซิลลัส2สายพันธุ์เนี้ยมันช่วยในเรื่องของการไปทรีตไปรักษานะคะกลุ่มคนที่ติดเชื้อบริเวณช่องคลอดได้จริงอันนี้ก็เป็นอีก1เปเปอร์เหมือนกันแต่อันนี้ค่ะเป็นเปเปอร์ที่ทำการศึกษาในคนท้องนะคะซึ่งคนท้องกลุ่มนี้ก็คือมีอาการติดเชื้อ Streptococcus กลุ่ม B นะคะก็คืออันเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้อันตรายต่อแม่สักเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่จะอาจจะมีความเสี่ยงต่อลูกที่คลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอากลุ่มคนที่ตั้งครรภ์นะคะแล้วก็เนี่ยให้ทานตัว VGA1 เนี่ยแหละค่ะแล้วก็พบว่ามันสามารถช่วยลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียกลุ่มอีโคไลแล้วก็เชื้อแบคทีเรียที่เป็นกลุ่มกัดนูเรลล่านะคะซึ่งตัวเนี้ยถ้ามีตัวนี้เยอะเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงในเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดหรือแท้งอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เสี่ยงกับทารกนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว VGA1 เนี่ยก็มีประสิทธิภาพช่วยลดแบคทีเรียที่ก่อโรคเหล่านี้ได้นะคะซึ่งในการทดลองอะค่ะเขาทำการแบ่งของคนท้องที่มีอาการติดเชื้อตัวนี้ค่ะก็คือแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะก็คือให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกเนี่ยทาน VGA1 อีกกลุ่มหนึ่งทานแค่แครนเบอรี่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือทานยาหลอกนะคะซึ่งแน่นอนว่าผลการทดลองที่ออกมาเนี่ยก็พบว่ากลุ่มที่ทาน VGA1 เนี่ยค่ะก็คือไปลดปริมาณตัวแบคทีเรียเหล่านี้ลงได้นะคะที่ทำให้ก่อให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็พวกกลุ่มที่ทานแคนเบอรี่กับตัวยาหลอกเนี่ยไม่ได้มีประสิทธิภาพในการลดเชื้อกัดโนเรลล่าได้อันนี้ก็จะเป็นสิทธิบัตร
ต่างๆนะคะที่รองรับถึงในเรื่องของส่วนประกอบของการที่เอาสายพันธุ์โปรไบโอติกแลคโตบาซิลลัส2สายพันธุ์นี้ค่ะมารวมกันแล้วก็ช่วยป้องกันแล้วก็รักษาในแง่ของการติดเชื้อแบคทีเรียที่ช่องคลอดนั่นเองค่ะอันนี้เป็นพาเทนต์แต่ละฉบับเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ทำการทดลองทำการศึกษารวบรวมเปเปอร์ต่างๆนะคะก็พบว่าตัวโปรไบโอติกนะคะตัว VGA1 หรือว่าตัว Lactobacillus กลุ่มเนี้ยมันช่วยลดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรช่วยลดช่วยรักษาช่วยทรีตแก้ปัญหาในโรคของตัว BV การติดเชื้อแบคทีเรียที่ช่องคลอดเนี่ยได้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะลองเทอมในระยะยาวจะเห็นได้ว่ามีเปเปอร์มีการศึกษาค่อนข้างหลายฉบับเลยนะคะในการรองรับในเรื่องของประสิทธิภาพของตัว VGA1 ตรงนี้อันนี้ก็เป็นข้อสรุปค่ะว่าแล้วตกลง VGA1 เนี่ยมันไปช่วยปรับไปช่วยเสริมในเรื่องของสมดุลช่องคลอดยังไงนะคะอันดับแรกเลยก็คือกลไกแรกเนี่ยก็คือตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันก็จะไปเวิร์กที่ไหนคะในเรื่องของลำไส้ที่อิมมูนนั่นเองนะคะก็คือที่ระบบภูมิคุ้มกันค่ะตัวนี้เขาก็จะไปกระตุ้น T เซลล์นะคะเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะให้ทำงานได้ดีขึ้นในการพวกไปขจัดกำจัดพวกเชื้อโรคแบคทีเรียที่จะก่อโรคต่างๆหรือที่จะมาเจริญเติบโตที่ช่องคลอดนั่นเองนะคะแล้วก็อีกแง่หนึ่งอีกพาร์ทหนึ่งเนี่ยก็คือมันไปทำให้พวกจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียประจำถิ่นที่มันอยู่ที่เชื้อที่เยื่อบุช่องคลอดของเราอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะพวกตัวนี้ค่ะ Lactobacillus gazereus เนี่ยพวกเนี้ยก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดีนะคะแล้วก็จะไปช่วยทำให้เมื่อเรามีแบคทีเรียที่ดีเนี่ยเยอะเหมือนมีทหารที่แข็งแรงก็จะไปช่วยกำจัดไปช่วยทำลายแล้วก็เนี่ยไปลดพวกแบคทีเรียที่ก่อโรคเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว GV GBS หรือว่า Candida นะคะแล้วก็ช่วยลดการอักเสบต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เยื่อบุช่องคลอดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย VGA1 เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูนะคะปรับสมดุลทั้งในเรื่องของจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่บริเวณช่องคลอดปรับสมดุลค่าความเป็นกรดด่างหรือค่า pH นั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยลดแก้ไขปัญหาพวกไม่ว่าจะเป็นอาการคันแสบระคายเคืองนะคะหรือว่าตกขาวมีกลิ่นสีคล้ำเปลี่ยนไปค่ะแล้วลดโอกาสในการติดเชื้อจากเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคแล้วก็ตัวนี้มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยแล้วก็งานศึกษาวิจัยค่อนข้างเยอะมากเลยมาที่สารสกัดตัวต่อมาค่ะตัวนี้เทรดเนมเขาก็ชื่อตัวโอเมเกียอ่านว่าโอเมเกียนะคะตัวนี้ก็คือเป็นสารสกัดจากซีบักทอนนั่นเองเราอาจจะเคยได้ยินผ่านๆกันบ้างนะคะก็จะเป็นผลไม้นี่ค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นผลสีส้มๆนะคะตัวนี้ก็คือจะปลูกที่ราบสูงของทิเบตเลยนะคะเป็นที่ที่มีอากาศสะอาดสภาวะแวดล้อมสะอาดดินน้ำปริมาณแสงแดดอุณหภูมิต่างๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับการที่จะให้ตัวซีบักทอนนะคะต้นซีบักทอนเนี่ยก็คือมีผลิตพวกสารสำคัญต่างๆนะคะออกมาได้ในปริมาณที่เข้มข้นเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาสารสำคัญในตัวซีบักทอนคืออะไรนะคะตัวนี้เขามีสิทธิบัตรด้วยนะคะแล้วก็เป็นการสกัดทั้งแบบที่ได้จากผลแล้วก็จากตัวแบบน้ำมันที่ได้จากเมล็ดด้วยนะคะเขาก็จะมีหลายตัวเลยแล้วก็สารสำคัญหลักๆที่อยู่ในตัวซีบักทอนเนี่ยก็คือโอเมก้าค่ะโอเมก้า3 6 9ต้องบอกว่าครบเลย3 ตัวปกติเนี่ยโอเมก้า3ส่วนใหญ่เราจะเจอในพวกแบบปลาใช่ไหมคะหรือว่าพวกสาหร่ายทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีมันอาจจะในพืชบางชนิดอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้มีครบทุกโอเมก้าแล้วก็มันอาจจะไม่ได้แบบบาลานซ์กันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือโอเมก้า3 6 9เนี่ยมันจะต้องอยู่ในอัตราส่วนที่บาลานซ์หรือสมดุลกันด้วยถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากหรือน้อยหรือสูงมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะแบบ9อย่างเงี้ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดการอักเสบได้แทนที่ว่ามันจะให้ประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นแหล่งของโอเมก้าที่ได้จากพืชนะคะแล้วก็มีสัดส่วนที่สมดุลดีเลยนะคะแล้วก็มีนอกเหนือจากพวกโอเมก้าแล้วเนี่ยเขายังมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสารสีส้มใช่ไหมคะเบต้าแคโรทีนนะคะแล้วก็พวกวิตามินอ e, ีแล้วก็พวกสเตอรอลต่างๆนะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้ทั้งในเรื่องของแบบลดการอักเสบของเซลล์ในร่างกายด้วยแล้วก็ตัวนี้ค่ะเขายังช่วยในเรื่องของสุขภาพผู้หญิงโดยเฉพาะตรงไปช่วยแบบพวกเพิ่มความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ช่องคลอดได้นะคะจริงๆแล้วมันก็เพิ่มความชุ่มชื้นของเยื่อบุหลายๆอวัยวะในร่างกายได้ละค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะก็คือในเรื่องของสุขภาพของผู้หญิงภายในอย่างที่บอกก็คือลดอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆพวกอาการช่องคลอดแห้งผู้หญิงเนี่ยพออายุแบบ40อัพไปแล้วเนี่ยบางทีคือช่องคลอดเราก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะก็จะมีอาการคันอักเสบแล้วก็อาจจะมีตกขาวนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพผิวนะคะตัวโอเมก้าอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของสุขภาพผู้หญิงบริเวณช่องคลอดอย่างเดียวนะคะแต่ช่วยในเรื่องของสุขภาพผิวด้วยเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะแล้วก็ไปทำให้พวกรูขุมขนอะไรพวกนี้มันกระชับขึ้นขนาดเล็กลงนะคะแล้วก็ไปกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมเรสนะคะที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้วก็คือเอนไซม์ตัวนี้ก็จะช่วยไปแบบชะลอการหดสั้นหรือการเสื่อมสลายของตัวเทโลเมียร์ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพดวงตาค่ะตัวนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของทำให้แบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาเพราะอย่างที่บอกค่ะตัวเนี้ยเขาจะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุเมมเบรนของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะเพราะเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาลดอาการตาแห้งได้ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลไกอธิบาย benefit หรือประโยชน์ของโอเมก้านะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเพราะด้วยความที่เขาสารสำคัญเขาเป็นพวกโอเมก้าเนาะก็จะช่วยต้านการอักเสบลดการอักเสบที่เกิดภายในเซลล์ในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นเสริมสร้างการสร้างสังเคราะห์คอลลาเจนนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก็จะช่วยเสริมสร้างโครงสร้างความแข็งแรงสุขภาพของผิวผมเล็บด้วยค่ะแล้วก็ในแง่ของสุขภาพของผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะช่องคลอดตัวนี้ก็คือจะไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะให้กับพวกเยื่อบุเมมเบรนนะคะบริเวณช่องคลอดนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นผลการทดลองค่ะอันนี้ก็ทำการศึกษานะคะในผู้หญิงนะคะช่วงอายุ55ถึง75ปีนะคะก็พูดง่ายๆว่าเป็นผู้หญิงที่เริ่มที่จะเป็นแบบก้าวเข้าสู่ก็คือแบบเป็นวัยหมดประจำเดือนแล้วนะคะแบบเมโนพอสและแน่นอนก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้งนะคะมากๆ ก็พบว่าให้รับประทานตัวซีบัคทอนออยล์ค่ะแล้วก็เทียบกันกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือให้ทานแค่น้ำมันมะพร้าวนะคะอันเนี้ยทำการทดลองศึกษาในกลุ่มใหญ่เลยนะคะ116คนค่ะผู้หญิง116คนนะคะโดยให้ทานตัวซีบัคทอนออยล์เนี่ย3 กรัมนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยบางส่วนบางกลุ่มเนี่ยก็ให้ทานเป็นโคโคนัทออยล์นะคะเป็นระยะเวลา12สัปดาห์นั่นก็คือ3เดือนนะคะแล้วทำการวัดผลเนี่ยก็พบว่ากลุ่มที่ทานตัวซีบัคทอนเนี่ยค่ะกลุ่มเนี้ยค่ะก็มีสุขภาพของช่องคลอดนะคะแล้วก็มีค่า pH เนี่ยที่ไม่เปลี่ยนไปพูดง่ายๆว่าตัวซีบัคทอนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพช่วยเสริมสุขภาพของโดยรวมของช่องคลอดเนี่ยได้ดีขึ้นถึง7%นะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ไปมีผลกระทบในเรื่องของแง่ pH ที่ช่องคลอดนะคะก็คือมันไม่กระทบกับในเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองแล้วก็กราฟฝั่งนี้ก็เป็นการวัดในเรื่องของค่าสกอร์คะแนนของอาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาการคันอาการรู้สึกแสบร้อนเจ็บบริเวณช่องคลอดนะคะว่ามันแห้งนะคะแล้วก็ในเรื่องของการมีปริมาณตกขาวหรือว่าพวกแบบเนี่ยอาการแห้งนะคะก็พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ได้รับโคโคนัทออยล์หรือว่าพลาซิโบกลุ่มที่ได้รับยาหลอกเนี่ยก็พบว่ากลุ่มที่ได้รับซีบัคทอนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้รับการแก้ไขในแก้อาการต่างๆที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ค่ะลดลงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองหนึ่งนะคะอันนี้ทดสอบในแง่ของผิวค่ะในแง่ของบิวตี้นะคะก็พบว่ากลุ่มที่อันนี้ทำการทดสอบในผู้หญิงนะคะทั้งหมด60คนนะคะช่วงอายุก็50 ถึง 70ปีเหมือนกันนะคะให้ทานที่2 กรัมนะคะซีบัคทอนเป็นระยะเวลา12สัปดาห์เหมือนกันก็คือ3เดือนนะคะก็จะเห็นได้ว่าทั้งในแง่ของความชุ่มชื้นของผิวนะคะเพิ่มขึ้นถึง49%ความยืดหยุ่นของผิวนะคะความเด้งความยืดหยุ่น elasticity นั่นเองนะคะเพิ่มขึ้น26%ค่ะแล้วก็ริ้วรอยหรือความหยาบกร้านของผิวอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นนะคะ9%อันนี้ก็เป็นการแบบสแกนภาพวัดปริมาณหรือขนาดรูขุมขนนะคะก็จะเห็นได้ว่ารูขุมขนน่ะเล็กลงนะคะปริมาณรูขุมขนลดลงด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการสแกนภาพในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยฝั่งเนี้ยจะมีปริมาณคอลลาเจนมากกว่าอีกหนึ่งการทดลองอันนี้ก็จะเป็นการทดลองในกลุ่มที่เป็นเอ็กซิมานะคะคือเป็นโรคผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบนะคะอันเนี้ยก็พบว่ากลุ่มที่ได้รับซีบัคทอนเนี่ยนะคะเมื่อเทียบกันกับที่ได้รับตัวยาหลอกหรือเป็นแค่พาราฟินออยล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะเวลา4 เดือนนะคะก็พบว่ากลุ่มที่ได้รับ
ซีบัคทอนเนี่ยทั้งสองกลุ่มเลยนะคะทั้งจากส่วนที่เป็นผลซีบัคทอนแล้วก็น้ำมันจากเมล็ดซีบัคทอนเนี่ยค่ะก็คือมีประสิทธิภาพช่วยลดอาการลดปัญหาอาการผื่นแพ้อักเสบที่ผิวหนังได้นะคะ28%เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลดผิวแดงผิวบวมนะคะน้ำหนองไหลผิวมีสะเก็ดนะคะหรือว่ามีรอยขีดข่วนผิวแบบหยาบหนากร้านนะคะแล้วก็อาการแห้งนะคะลดลงอันนี้ก็เป็นการศึกษาอื่นๆด้วยนะคะอันนี้ในคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็พบว่าเทโลเมียร์สั้นลงใช่ไหมคะแล้วก็มีอัตราในการที่จะเวลาเป็นโรคติดเชื้ออะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยมากกว่าปกติเนี่ยถึง9เท่านะคะแล้วก็อัตราเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยสูงขึ้นถึง3เท่าเนื่องจากว่าเทโลเมียร์เนี่ยแหละมันหดสั้นลงเซลล์มันเกิดการตายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมของเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยก็จะลดน้อยลงก็เลยนำไปสู่การเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกโรคอายุต่างๆหรือโรค NCD โรคเรื้อรังนะคะพวกแบบโรคหลอดเลือดหัวใจมะเร็งโรคระบบประสาทเสื่อมนั่นเองนะคะแล้วก็จากการทดลองจากการศึกษาเนี่ยเขาก็พบว่าตัวน้ำมันซีบัคทอนเนี่ยค่ะที่มีโอเมก้า7สูงเนี่ยก็ช่วยเพิ่มกิจกรรมของเอนไซม์เทโลเมเรสได้ถึง6เท่าเลยเอนไซม์เทโลเมเรสก็คือจะช่วยลดแล้วก็ชะลอตัวการหดสั้นของเทโลเมียร์นั่นเองแล้วก็ช่วยเพิ่มระดับการเติบโตของเซลล์เคราตินเนี่ยได้ถึง2เท่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองเหมือนกันค่ะอันนี้ทดลองในผู้หญิงนะคะ60รายค่ะอายุ50-70ปีนะคะแล้วก็เสริมด้วยการทานตัวน้ำมันซีบัคทอนอันนี้เป็นเปเปอร์ของอันนี้ค่ะเป็นของกราฟนี้นะคะโอเคอาจจะขอผ่านไปเลยอันนี้เป็นเปเปอร์อันนี้ก็เป็นข้อสรุปของงานวิจัยต่างๆนะคะโดยภาพรวมเลยนะคะของโอเมก้าจะเห็นได้ว่ามีหลายงานวิจัยแล้วก็ศึกษาในแง่ต่างๆนะคะอันดับแรกก็คือกลุ่มนี้ค่ะในแง่ของการที่ว่าโรคเป็นผื่นแพ้ผิวหนังนะคะตัวโอเมเกียเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของไปการแก้อาการโรคผื่นแพ้ผิวหนังได้นะคะไปปรับพวกปริมาณกรดไขมันที่อยู่ในชั้นผิวนะคะแล้วก็ตัวในแง่ของเรื่องของการความชุ่มชื้นนะคะลดอาการแห้งต่างๆของตาอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยซีบัคทอนก็มีการศึกษาตรงนี้ด้วยนะคะโอเมเกียแล้วก็ในเรื่องของปากแห้งด้วยนะคะแล้วก็ในแง่ของการไปลดปริมาณพวกไขมันไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลต่างๆแล้วก็ปรับในเรื่องของค่าความดันด้วยนะคะแล้วก็เรื่องผิวเรื่องบิวตี้นะคะเมื่อกี้ที่ได้เกริ่นไปแล้วก็จะมีช่วยในเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะทำให้แบบลดขนาดรูขุมขนด้วยนะคะลดการแดงของผิวการระคายเคืองของผิวลดการอักเสบของผิวได้เพราะฉะนั้นตัวโอเมเกียเนี่ยเห็นได้ว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างกว้างหลายอย่างเลยนะคะลดทั้งการอักเสบให้ความชุ่มชื้นนะคะเยื่อบุเมมเบรนข้างในภายในอวัยวะในร่างกายแล้วก็ช่องคลอดนะคะลดอาการช่องคลอดแห้งแล้วก็ลดอาการตาแห้งปากแห้งได้ด้วยแล้วก็ได้ในเรื่องของผิวบิวตี้ด้วยค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หัวใจด้วยอันนี้จะเป็นพวกกลุ่มวิตามิน B รวมแล้วค่ะเดี๋ยวอันนี้อาจจะปัดพาร์ทไปเร็วๆนะคะวิตามิน B รวมเราก็ใส่หลายตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวโฟลิกแอซิดนะคะหรือว่าวิตามิน B9กลุ่มของวิตามิน B เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเผาผลาญสารอาหารไม่ว่าจะเป็นทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะคะเพื่อที่จะนำมาสร้างเป็นพลังงานให้กับร่างกายนะคะเขาเลยถึงบอกว่าถ้ารู้สึกเพลียอ่อนล้าไม่มีแรงรู้สึกไม่สดชื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทานวิตามิน B เสริมเข้าไปนะคะก็เสริมทั้งในเรื่องของพลังงานแล้วก็พวกระบบประสาทในร่างกายระบบประสาทของสมองด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงเนาะก็ค่อนข้างสำคัญกับในเรื่องของผู้หญิงด้วยเพราะว่าผู้หญิงก็จะมีการปริมาณเม็ดเลือดแดงนะคะก็จะขับออกไปกับในเรื่องของเวลามีประจำเดือนหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะต้องได้รับพวกวิตามิน B ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญในการสร้างแล้วก็สังเคราะห์เม็ดเลือดแดงอยู่เสมอนะคะแล้วก็การแบ่งตัวของเซลล์ต่างๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นคุณประโยชน์ของกรดโฟลิกนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนอกเหนือจากในเรื่องของการช่วยให้พลังงานนะคะแล้วก็เสริมพวกระบบประสาทแล้วนะคะอันนี้ก็ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้บำรุงผิวพรรณได้นะคะแล้วก็เรายังมีแร่ธาตุซิงค์ด้วยค่ะซิงค์ก็เป็นแร่ธาตุที่สำคัญเราจะเห็นได้ว่าเราใส่แบบหลายๆสูตรเลยนะคะเพราะว่าซิงค์เป็นแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วเขาก็มีความสำคัญในเรื่องของหลายๆ กระบวนการในร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างโปรตีนสร้างคอลลาเจนแล้วก็ช่วยลดการอักเสบด้วยนะคะปรับสมดุลผิวด้วยนะคะแล้วก็ลด
โอกาสการเกิดสิวค่ะแน่นอนว่าสิวก็ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของฮอร์โมนของผู้หญิงด้วยนะคะก็จะเกิดสิวในช่วงที่ใกล้จะมีรอบเดือนหรือมีประจำเดือนอะไรพวกเนี้ยนะคะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ซิงค์เข้าไปในสูตรนี้ด้วยเพื่อช่วยลดโอกาสนะคะในการเกิดสิวด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็เกี่ยวกับในเรื่องของการไปเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกด้วยนะคะแล้วก็มีวิตามิน D3 ด้วยค่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นประเทศเมืองร้อนแดดคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยโดนแดดกันใช่ไหมคะก็จะไม่ค่อยได้รับวิตามิน D3 เท่าที่ควร D3 เนี่ยเป็นวิตามินอีกหนึ่งตัวเลยที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับหลายๆระบบในร่างกายนะคะตัวเนี้ยนอกเหนือจากว่าในเรื่องของกระดูกและฟันแล้วเนี่ยนะคะวิตามินดีเนี่ยก็ยังมีความสำคัญในเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะคะระบบภูมิคุ้มกันด้วยแล้วก็การพวกแบ่งเซลล์ต่างๆในร่างกายให้เป็นไปอย่างปกตินะคะแล้วก็วิตามิน D3 เนี่ยก็คือจะช่วยทำให้การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยพออายุเยอะขึ้น40กว่าแล้วหรือบางคนเข้าสู่วัยเมโนพอสแล้วเนี่ยนะคะกระดูกเนี่ยค่ะมันก็จะมีการแบบสูญเสียแคลเซียมค่อนข้างเยอะปริมาณแคลเซียมค่อนข้างลดลงเยอะก็อาจจะเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเทคตัววิตามิน D3 เสริมเข้าไปแล้วก็ทานคู่กับแคลเซียมด้วยนะคะมันก็จะช่วยทำให้การดูดซึมแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นจากอาหารหรืออาหารเสริมที่เราทานเพิ่มเนี่ยนะคะมันก็จะดูดซึมได้ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญจริงๆแล้ว D3 เนี่ยก็เกี่ยวเนื่องกับพวกการนอนหลับด้วยนะคะแล้วก็พวกกลุ่มวิตามิน B1 นะคะ B6 แล้วก็ B12 นะคะB1 ก็เรื่องพวกแบบเหน็บชานะคะบำรุงระบบประสาทพวกการทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจเนี่ยให้ทำงานฟังก์ชันเคลื่อนไหวได้เป็นปกตินะคะแล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะทำให้กระบวนการคิดการจดจำหรือความคิดการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยการประมวลผลของสมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็วิตามิน B6 เนี่ยก็สำคัญในเรื่องของสารสื่อประสาท2ตัวนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์แล้วก็การนอนหลับนะคะนั่นก็คือตัวสารเซโรโทนินค่ะเซโรโทนินเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกกระบวนการคิดเหมือนกันนะคะแล้วก็อารมณ์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยคงที่อารมณ์ไม่สวิงอารมณ์แบบบาลานซ์ขึ้นนะคะปรับสมดุลอารมณ์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการโฟกัสในการทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สารสื่อประสาทอีกตัวหนึ่งที่วิตามิน B6 เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำงานนะคะหรือในการผลิตสารสื่อประสาทตัวนี้ก็คือนอร์อีพิเนฟรินค่ะตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อการทำงานของแบบหลอดเลือดหัวใจนะคะแล้วก็จะช่วยควบคุมพวกความดันโลหิตด้วยอันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกการสร้างเม็ดเลือดแดงเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อื่นๆนะคะจะเห็นได้ว่าวิตามิน B แบบมีประโยชน์ค่อนข้างกว้างหลายๆส่วนเลยนะคะพวกเกี่ยวกับพวกระบบประสาทนะคะแล้วก็อาจจะลดบรรเทาอาการพวกแบบการที่จะเกิดพวกเส้นประสาทอักเสบพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือชาตามปลายมือปลายเท้าอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าอาการแบบเหนื่อยง่ายแล้วก็อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานด้วยนะคะช่วงนี้เป็นยังไงคะอาจจะมีโควิดกลับมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดูแลระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ยังช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมพวกโปรตีนแล้วก็พวกไขมันที่ดีเนี่ยก็จะจำเป็นต่อระบบการทำงานของต่างๆของร่างกายได้ด้วยชะลอความเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายแล้วก็พวกวิตามิน B12 นะคะอันนี้ก็เกี่ยวกับระบบเซลล์ประสาทเหมือนกันค่ะทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นปกตินะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถนำธาตุเหล็กเนี่ยไปใช้ได้อย่างเต็มที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เพิ่มสมาธิความจำนะคะบรรเทาลดพวกอาการความเครียดอาการหงุดหงิดอารมณ์สวิงนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ